สวัสดีครับผมมีกล้องราคาถูกยี่ห้อจีนมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นกล้องใช้ภายนอกนะครับราคาไม่เกิน500นะถือว่าถูกมากๆนะครับพอดีทางร้านเขาอยากให้เอามานำเสนอเป็นตัวเลือกไว้ให้ตัวนี้เป็นกล้องที่ใช้กับแอป V380 นะครับเป็น Smart Net Camera นะครับเขาบอกว่าใช้งานได้ง่ายสามารถที่จะ Real Time Monitor ได้ผ่านแอปนะครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันหลักๆของเขาก็คือติดตั้งภายนอกนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นกล้อง HD นะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็น Motion Detection จับความเคลื่อนไหวได้ด้วยมีอินฟราเรดนะครับสามารถหมุนได้แล้วก็มีบันทึกขึ้นคลาว Two Way Audio ก็คือมีการโต้ตอบได้ผ่านไมโครโฟนผ่านแอปนะครับตัวนี้ก็ลักษณะการใช้งานทั่วไปก็เหมือนกล้องภายนอกเนี่ยนะครับมีตรวจจับบุคคลได้ด้วยนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี QR code สามารถสแกนเชื่อมต่อได้นะครับภายในกล่องจะมีตัวกล้องมาให้ตัวกล้องก็ดูเหมือนเป็นกล้องที่ออกแบบมาทั่วๆไปนี่แหละครับวัสดุก็กลางๆไม่ถึงกับแย่ไม่ถึงกับดีนะครับวัสดุก็ออกจะดูก้องแก๊งกว่ากล้องราคาแพงนิดนึงแต่ก็คิดว่าสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับโดยที่เขาประกอบเป็นขามาให้แล้วนะตัวนี้ขันน็อตมาให้แล้วนะครับสามารถที่จะขันแปะกับผนังได้เลยตัวนี้ก็ขันแปะกับฝาผนังได้หรือยึดกับเสาได้นะครับการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหักมุมมาให้เราแล้วนะตัวนี้หมุนได้นะหมุนปรับได้นิดหน่อยปรับหาทิศทางดูว่าจะเป็นทางไหนนะครับตัวนี้ก็สามารถหมุนบริเวณนี้ได้นะครับหมุนตรงคอนะเพื่อที่จะให้ส่องไปโดยที่เขาจะมีเลนส์ฟิกอยู่1นะครับแล้วก็ตัวนี้เลนส์เคลื่อนไหวได้หมุนได้ขึ้นลงได้นะครับมี QR code ตรงนี้ให้สแกนลำโพงค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นบริเวณใส่ TF card ก็อยู่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะรีเซ็ตได้ด้วยปุ่มภายในเช่นเดียวกันการใช้งานกล้องจะเป็นมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็กันน้ำสามารถกดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดใช้งานได้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหลือแค่ว่าใช้งานได้ทนแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับประกันร้านนะคุณสามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาสัญญาณนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีแจ็ค 5.5 มิลแล้วก็มีสายแลนนะครับคิดว่าน่าจะใช้งานได้ไม่ติดอะไรนะครับในกล่องจะมีคู่มือมาให้เป็น V380 Pro Smart Camera นะครับก็สแกนแอปเพื่อเพิ่มวิธีเพิ่มก็ทำตามนี้ครับกดเครื่องหมายบวกสแกน QR Code ก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับแบบนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานหลายๆท่านก็เคยใช้กล้องประเภทนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีน็อตกระพุกมาให้4คู่นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์สายสั้นมาให้ถือว่าก็สั้นมากเลยนะอาจจะต้องหากล่องกันน้ำมาไว้ข้างๆนะครับจริงๆเขาก็กันน้ำได้อยู่แล้วแต่ก็หาเทปมาพันบริเวณแจ็คหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่สายไฟ AC เนี่ยน้อยมากคงต้องติดกล่องนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตทดสอบให้ชมสักนิดนึงการเริ่มใช้งานทั่วไปของกล้องก็ก่อนอื่นเสียบไฟได้เลยนะครับคิดว่าไม่น่าจะติดอะไรเสียบไฟแล้วก็เชื่อมต่อสายไฟครับมาดูเลยว่าการใช้งานเขาจะเป็นยังไงพอเสียบไฟก็จะมีไฟแวบขึ้นมานะครับตอนนี้กล้องก็น่าจะกำลังบูตอยู่บริเวณที่เป็นแจ็ค RJ เสียงค่อนข้างดังนะครับแล้วก็ตรงนี้ RJ45 ก็จะมีไฟขึ้นสเตตัสนะครับตอนนี้กล้องเริ่มวอร์มอัพเริ่มหมุนแล้วครับ Bluetooth is ready. Please scan the QR code on the camera and wait for the connection. เขาบอกว่าให้สแกน QR code แล้วก็รอเชื่อมต่อนะครับในการเชื่อมต่อกล้องรุ่นนี้ก็ให้สแกน QR code ตรงนี้นะครับด้วยแอปบนมือถือผมก็จะสแกนแล้วก็กดลิงก์ครับตรงนี้เลยพอกดลิงก์เขาก็จะพยายามให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับใน Apple Store เป็น V380 Pro ผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ดาวน์โหลดมาใช้งานตามปกติตัวนี้เขาพัฒนาไว้ใน Apple Store อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยพอดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดครับจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับโอเครอสักแป๊บหนึ่งโฆษณามาจากนั้นก็เลื่อนข้ามครับเริ่มนะครับ
ตกลงอ่านแล้วก็เห็นด้วย เข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนใหม่นะครับให้คุณลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะหลังจากที่คุณสมัครใช้งานแล้วเขาก็จะถามเรื่องสิทธิ์ต่างๆนะครับผมใช้อีเมลสมัครนะแล้วก็คอนเฟิร์มโค้ดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นพอเข้ามาถึงหน้าจอนี้ก็กดเครื่องหมายบวกครับแล้วก็อนุญาตเขาจะสแกน QR code นะครับ QR code ที่สแกนก็อยู่ด้านข้างตรงนี้สแกน QR code ก่อนนะครับคุณก็ต้องมาสลับให้มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับเป็น Macman 24 ตัวนี้โอเคแล้วกลับมาที่ V380 Pro นะครับดูเหมือนว่าจะต้องใส่รหัสเองอีกทีใส่รหัส Wi-Fi อีกทีนึงให้ถูกต้องนะครับจากนั้นก็คอนเฟิร์มโอเค Receive configuration information. ตอนนี้ Connecting. กล้องก็พยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 ครับNetwork connected. โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับกำลังเปิดใช้งานมาแล้วผมก็จะให้เป็นที่ประตูก็แล้วกันนะครับดูอุปกรณ์โอเคมาแล้วครับเร็วง่ายนะครับขั้นตอนต่อไปมาแล้วเขาถามว่าต้องการที่จะเริ่มใช้งานบันทึกขึ้นคลาวด์ไหมนะครับไม่นะผมจะบันทึกลง SD card นะครับตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วเร็วมากสายสั้นไปนิดนึงโอเคผมจะเลื่อนกลับไปให้ดูนะโอเคมากๆเลยนะครับกล้องถือว่าชัดดีการตั้งค่ากล้องมีค่อนข้างเยอะเลยนะเกี่ยวกับชื่อตำแหน่งนะครับอินเทอร์เน็ตสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าอินเทอร์เน็ตที่นี่เลยนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi อื่นที่เป็น 2.4 ก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นโหมด AP ก็ได้นะครับรหัสผ่านเปลี่ยนที่นี่เวลาของอุปกรณ์เป็นเปลี่ยนใหม่ครับเป็น UTC-7 นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น UTC-7 ประเทศไทยถึงจะถูกต้องนะครับก็โอเคลองดูก่อนเขาจะปรับเวลาใหม่นะตอนนี้ก็ refresh แล้วนะครับลองเข้ามาดูเวลาอีกทีโอเคถูกต้องแล้วจากนั้นก็ตรวจสอบ firmware version ครับปัจจุบันแล้วนะครับตั้งค่าปลุกได้นะครับเปิดอะลามโหมดได้ตั้งค่าวิดีโอไม่มี SD card นะครับผมยังไม่ได้ใส่แล้วก็ตั้งค่าแสงอัตโนมัติหรือเปิดไฟปิดไฟลองเปิดไฟครับไฟจับเวลาก็มีนะครับผมจะเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟเลยนะตอนนี้สั่งให้เขาเปิดไฟนะครับพอกดถอยกลับเขาก็จะเปิดทันทีผมจะให้ปิดไฟนะตั้งค่าแสงปิดไฟถอยออกมาปิดแล้วนะครับการใช้งานก็ง่ายดีแล้วก็การตั้งค่าแสงเป็นอัตโนมัติแสงสว่างปานกลางสว่างสูงมีอย่างนี้ด้วยแล้วก็เปิดไฟผมถอยกลับนี่แสงสว่างสูงมากแล้วก็การลาดตระเวนก็คือการให้เขาเลื่อนไปตามตำแหน่งอันนี้ก็ปรับได้นะครับโอเคเลยแจ๋วแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าระดับเสียงก็ปรับความดังของลำโพงได้ปรับให้เป็น5ก็แล้วกันครับจะได้ไม่ดังมากแล้วก็ถัดมาการตั้งค่าขั้นสูงมีเรื่อง IP เรื่องเสียงภาษามีภาษาจีนกับอังกฤษนะครับแล้วก็ตั้งค่า on beep เชื่อมต่อได้ไหมนะครับแล้วก็ตอนนี้ตั้งค่าป้องกันการเคลื่อนไหวปิดอยู่นะคอนเฟิร์มโอเคอันนี้การสั่นไหวเหมือนกับไฟกระพริบอะไรประมาณนี้ปิดอยู่นะครับหรือถ้าจะเปิดก็เปิดเป็น60ก็ได้นะครับจะมี on beep ให้ใช้ด้วยนะหมายความว่าเชื่อมต่อเครื่องบันทึก NVI ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองกันอีกทีหนึ่งว่าเชื่อมต่อได้ระดับไหนนะครับเท่านี้เลยการตั้งค่าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็กล้องกลับมาอยู่ที่เดิมภาพถือว่าชัดดีนะสังเกตดูภาพผมจะลองเปิดให้ชมใกล้ๆเนี่ยครับภาพก็ถือว่าค่อนข้างชัดดีสำหรับกล้องด้านบนนะ
ก็ถือว่าชัดระดับหนึ่งนะครับเป็น HD นะราคานี้ได้ HD ก็ถือว่าโอเคคุ้มผมจะลองปิดไฟนะครับทดสอบการส่องแสงอินฟราเรดนิดนึงตอนนี้กล้องปล่อยอินฟราเรดออกมาแล้วเพื่อที่จะให้เป็นแสงที่สามารถดูได้ชัดขึ้นนะครับสังเกตดูตรงนี้สักพักพอแสงไม่มีเขาก็จะเปิดเป็นแสงขาวเพื่อให้ส่องสว่างนะครับเห็นชัดเจนตรงนี้โอ้โหแสงเยอะมากข้างบนแสงขาว6ดวงข้างล่างแสงขาวเยอะมากๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ข้างล่าง8ดวงนะครับเนี่ยสว่างมากๆเลยถือว่าสุดๆนะครับเรื่องความสว่างต้องยกให้เขาเลยรุ่นนี้นะครับส่องแสงไปด้านหลังเนี่ยโอ้โหไกลๆเนี่ยถึงด้วยนะครับเขาก็จะจับภาพตรงนั้นมาให้ยิ่งถ้ากล้องนิ่งๆก็น่าจะชัดขึ้นอีกนะครับเรื่องแสงไม่มีปัญหาท่านใดที่ต้องการกล้องภายนอกที่ไม่แพงมากเกินไปไม่เกิน500ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับวิธีใส่ Memory Card กล้องตัวนี้ก็ง่ายมากนะครับให้คุณเปิดบริเวณฝาครอบตรงนี้ออกเป็นฝาครอบกันน้ำนะครับแล้วก็หมุนมาแบบนี้จะเห็นช่องใส่ Memory Card นะปกติแล้วให้คุณส่องดูนิดนึงว่าขั้วทองแดงอยู่ด้านไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้ขั้วทองแดงอยู่ด้านหน้าคุณก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับเอาทองแดงไปทางหน้ากล้องนะแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับเบาๆนะสอดเข้าไปช้าๆก่อนนะครับกดเข้าไปแก๊กนี่นะพอกดแก๊กเข้าไปแล้วเขาก็จะนิ่งๆอยู่แบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดต้องการถอดออกก็กดแก๊กทีนึงเขาก็จะเด้งออกมาแล้วค่อยดึงออกมาได้นะครับผมก็จะเสียบเอาไว้เลยแล้วก็ลองทดสอบให้ชมนะกันน้ำค่อนข้างแน่นค่อยๆกดเข้าไปทีละมุมนะครับแบบนี้เข้าไปแล้วก็กดแน่นขึ้นนะครับน้ำน่าจะไม่เข้าแน่นอนเพราะว่าดูแล้วแน่นดีมากๆเลยนะครับโอเคแนบสนิทแล้วนะผมติดกล้องตัวนี้ไว้ที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็เข้าใช้งานผ่านแอป V380 Pro หลังจากเข้ามาก็จะเห็นมุม2กล้องนะครับตัวบนเป็นกล้องฟิกนะแล้วก็ตัวล่างจะเป็นกล้องที่ปรับทิศทางได้นะครับการใช้งานทั่วไปก็ต้องกดเข้ามาให้เขาเล่นก่อนนะครับกล้องปรับแสงได้ค่อนข้างถือว่าดีพอสมควรเลยแต่ว่ามีเรื่องความชัดนะครับเขาชัดแค่ HD ฉะนั้นวิดีโอที่ได้เนี่ยก็จะชัดระดับหนึ่งผมจะปรับเป็น HD ให้ชมนะตัวนี้เป็น HD แล้วนะครับ HD ก็ถือว่าชัดนี่คือความชัดระดับ HD สามารถอ่านป้ายได้ตัวนี้คือเต็มจอแล้วนะอ่านเบอร์โทรได้นะครับแต่ก็จะมีความแตกนิดนึงไม่มากนะครับรายละเอียดถือว่ายังอยู่ครบจังหวะนี้ก็อัดอยู่นะครับสังเกตดูตรงนี้มีรถเคลื่อนผ่านมานะครับคุณก็สามารถที่จะปรับมุมต่ำลงนิดนึงได้เนี่ยครับปรับลงนิดนึงก็จะปรับแสงให้อัตโนมัตินะครับแสงก็จะเข้มลงนิดนึงอย่างตอนนี้ผมก็ดู2กล้องพร้อมกันนะสังเกตดูกล้องทางซ้ายก็จะมีเวลาเคลื่อนไหวเป็นวินาทีนะครับนับไปเรื่อยๆส่วนกล้องทางขวาเนื่องจากไม่มีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องลมสงบนะครับก็เลยจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างคือนิ่งแต่จริงๆแล้วใบไม้วิวนะใบไม้ไหวนิดนึงนะครับ Wi-Fi ผมค่อนข้างช้านิดนึงเป็น Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับก็นะครับประมาณนี้นะคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นมุมกว้างพอดีในการดูรถเข้าออกปากซอยนะครับแล้วก็จะมีเลนส์ฟิกซึ่งผมฟิกเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยกับกล้องรุ่นนี้วิดีโอจากกล้องก็จะแบ่งเป็น2เลนส์แบบนี้นะครับกล้องบนจะเป็นกล้องฟิกกล้องล่างจะเป็นกล้องที่หมุนสายได้นะครับก็จะสามารถหมุนสายไปสายมาแบบนี้ผมก็ทดสอบสายไปสายมาก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็จะมีดีเลย์นิดหน่อยเนื่องจากเป็นกล้อง Wi-Fi 2.4 นะครับผมก็จะปรับเป็นมุมนี้เพื่อที่จะดูรถนะพอมีรถมาก็จะเห็นป้ายทะเบียนค่อนข้างชัดระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถเห็น2มุมแบบนี้แล้วก็ดูชัดๆเลยว่าเป็น Honda คันใหญ่สีขาวนะครับสามารถเก็บรายละเอียดได้ชัดดีโดยรวมถือว่าสเปคค่อนข้างดีรายละเอียดได้อยู่ในเกณฑ์คุ้มราคาครับกับกล้อง V380 Pro รุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องที่เขาทำ OEM มาขายนะครับราคาไม่แพงเลยนะเป็นตัวเลือกเอาไว้ให้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดต้องการกล้องภายนอกกันน้ำได้ในราคาที่ไม่เกิน500ตัวนี้คิดว่าผ่านครับ
ราคาคุ้มค่าดีนะครับเอามาให้ชมประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบหรือตอบคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับยืนยันว่าใช้งานได้ดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ